ผมเป็นหนึ่งในคนที่จัดได้ว่าลายมือสถุนเป็นอันดับต้นๆของห้องเลยก็ว่าได้หรือไม่ก็อาจจะท็อป1เลยก็ได้ถ้าหลายคนที่กำลังดูอยู่ก็อาจจะเป็นแบบเดียวกับผมหรือก็อาจจะมีเพื่อนที่เรียกได้ว่าลายมือเข้าขั้นภาษาปีศาจถ้าคุณมีเพื่อนแบบนั้นก็ให้เขาดูคลิปนี้ด้วยมันจะต้องมีเพื่อนสักคนอะที่แบบว่าเวลาคุณอยากจะลอกงานอะไรมันบางอย่างถ้าต้องลอกของมันกูไม่ทำดีกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ยถ้าต้องลอกของมึงกูเซฟกูดบายดีกว่าลายมือเพื่อนบางคนมันก็ตัวเล็กจัดเลยไอ้เหี้ยด้วยความที่เรารีบเราก็ต้องจำใจลอกทั้งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ที่เขียนลงไปมันคือภาษาเหี้ยอะไรที่พูดมาแม่งเข้าตัวเองหมดเลยนี่หว่าคือถ้าที่ผมจำความได้เนี่ยลายมือผมแม่งก็เริ่มกลายเป็นภาษาสุนัขตั้งแต่สมัยช่วงประถมอะคือผมโดนที่บ้านตำหนิเรื่องลายมือบ่อยมากแต่ด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กประเภทลมโตนหูก็จะไม่ค่อยได้ฟังอะไรที่เขาว่าหรอกไอ้กายขอยืมสมุดลอกงานหน่อยดิอย่าลืมคืนด้วยอ่ะอย่าแดกเข้าไปละกัน